สวัสดีครับคลิปนี้แนะนำหูฟังเอียบัดจิ๋วจากฟิลิปนะครับตัวนี้เป็นไซส์เล็กจิ๋วมากๆนะครับน้ำหนักเบาด้วยนะสามารถใช้งานได้ง่ายนะครับมี3สีดำสีขาวครีมแบบนี้นะครับแล้วก็สีน้ำเงินนะค่อนข้างสวยเลยคอมเมนต์บอกว่าดีมากๆผมเลยหามาทดสอบนะครับมาลองใช้งานตัวนี้ก็จะมีไฟแบบนี้นะไฟสีน้ำเงิน2ข้างตัวนี้ชาร์จอยู่นะครับพอเราเปิดเขาก็จะขึ้นไฟสถานะชาร์จปิดไปนะครับด้านหลังจะมีเขียนตามนี้นะครับด้านหน้าเขียนว่าฟิลิปแล้วก็ตรงนี้จะมีเขียนข้อมูลของเขาอยู่ด้านในเป็นของแท้นะครับค่อนข้างสวยเลยเนี่ยจิ๋วๆลองเทียบกับมือผมเนี่ยจิ๋วมากๆนะครับเบามากๆเลยนะเวลาสวมใส่ก็พอดีหูเป๊ะเลยนะครับเขาทำมาเพื่อให้ใช้งานง่ายพอสวมเข้าไปมันจะเห็นสั้นๆแค่นี้เองอีกอย่างหนึ่งตรงเนี้ยมันเป็นสีออกทองสวยมากนะครับถือว่าเยี่ยมเลยหลายๆคนก็ลงความเห็นเหมือนกันว่าสวยมากๆและชอบด้วยนะครับดูใกล้ๆจะค่อนข้างสวยมากๆเลยนะครับตรงนี้เนี่ยทำออกมาได้ดีตรงด้านนี้จะเป็นตาข่ายเล็กๆนะครับเช็คได้เลยว่าเป็นตาข่ายแน่ๆเนี่ยนะครับแล้วก็ด้านอื่นๆตรงนี้จะมีขั้วชาร์จเขียนว่าด้านซ้ายนะครับไมโครโฟนอยู่ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นตาข่ายเล็กๆอยู่ด้านในนะถือว่าค่อนข้างสวยนะครับด้านนี้จะมีเขียนว่าฟิลิปตรงนี้แตะตรงนี้นะครับแล้วก็อื่นๆถือว่าลงตัวเลยมีที่ระบายลมอยู่ตรงนี้เข้าใจว่าเป็นระบายอากาศหรือไม่ก็ไมโครโฟนด้วยนะครับลงตัวครับถ้าเกิดว่าท่านใดชอบหูฟังเอียบัดแบบนี้นะครับในการเชื่อมต่อก็ค่อนข้างง่ายนะครับให้คุณเปิดกล่องหยิบตัวหูฟังออกมาวางไว้สักครู่นะครับพอวางไว้แล้วเขาก็จะเชื่อมต่อกับมือถือนะชื่อหูฟังก็จะเป็น Philips TAT2169 แบบนี้นะครับเชื่อมต่ออยู่นะสามารถกดเข้ามาดูชื่อเปลี่ยนชื่อแล้วก็ประเภทอุปกรณ์ตามนี้ได้จริงๆก็ไม่มีออปชันอะไรมากนะครับการเชื่อมต่อใช้งานถือว่าง่ายพอเปิดหูฟังหยิบหูฟังออกมาเขาก็เชื่อมต่อเร็วแล้วก็เสียงค่อนข้างดีนะครับตัวนี้ถือว่าเสียงใช้ได้เลยในกล่องก็มีสายชาร์จ USB-A to USB-C ประมาณ15เซนมีคู่มือการใช้งานมาให้นะครับแล้วก็มีเอกสารรับประกันนะตามนี้เลยนะครับมาดูสเปคเขานิดนึงสเปคที่กล่องตัวนี้เป็นยี่ห้อ Philips นะครับรุ่น TAT2169 นะครับไซส์เล็กๆแบบนี้เลยแล้วก็แบตเตอรี่รวมใช้งานแล้วก็รวมทั้งกล่องด้วยนะใช้งานได้ยาวสุด25ชั่วโมงผมลองมา5ชั่วโมงกว่าๆก็ถือว่าใช้งานได้ปกตินะผมเปิดหยุดใช้งานฟังเพลงแล้วก็มีเล่นเกมนิดหน่อยนะครับตัวนี้สามารถคุยโทรศัพท์ได้ค่อนข้างดีผมทดสอบกับปลายทางแล้วปลายทางบอกว่าก็ชัดดีนะในกรณีเสียงเงียบนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเสียงจอแจเนี่ยเสียงจอแจมันก็จะเข้ามาหมดเลยนะครับอันนี้เป็นเรื่องปกติสำหรับหูฟังประเภทนี้นะครับมีการตัดเสียงได้บ้างนิดหน่อยคือตัดเสียงเราไม่ให้ได้ยินเสียงภายนอกเนื่องจากว่าตัวจุ๊บหูฟังมันพอดีหูแนบสนิทเลยทำให้เราได้ยินเสียงภายนอกน้อยลงนะแต่ก็ฝั่งตรงข้ามก็จะได้ยินเสียงรอบข้างเราปกตินะครับถือว่าไมโครโฟนอยู่ในระดับที่ดังดีใช้ได้นะครับสเปคของหูฟังก็ทั่วๆไปเป็นรุ่น TAT2169 นะครับ Play Time ทั้งหมดรวม25ชั่วโมงแล้วก็ระยะบลูทูธก็คือ10เมตรทั่วไปชาร์จแบตเตอรี่2ชั่วโมงใช้ได้25ชั่วโมงรวมกล่องนี้ก็ถือว่าโอเคเป็นหูฟังที่เล็กๆพกพาง่ายนะครับขนาดเล็กกล่องก็เล็กนะแล้วก็สามารถที่จะจับได้สะดวกบนโค้งใส่สบายนะครับน้ำหนักเบาสุดๆเลยไม่รำคาญหูนะครับเวลาเชื่อมต่อก็ง่ายสามารถเชื่อมต่อได้เร็วตัวหูฟังเองถือว่าออกแบบมาได้ดีสวมใส่สบายเล็กๆแบบนี้เลยนะครับจุดเด่นของหูฟังรุ่นนี้ที่ผมสัมผัสได้ก็คือความเล็กนะครับเวลาใส่เข้าไปเนี่ยมันจะเห็นมานิดนึงแล้วมันก็จะดูดีสวยยิ่งสีแบบเนี้ยมันเป็นสีพาสเทลออกครีมแล้วก็มีสีทองตรงนี้สวยมากเวลาใส่เนี่ยดูหรูเรียบหรูนะครับแล้วก็ในมุมของการใส่สบายถามว่าใส่สบายไหมก็ถือว่าค่อนข้างสบายเลยแหละเป็นหูฟังที่เวลาใส่เข้าไปปุ๊บมันจะยุบเข้าไปเลยเหมือน AirPods นะครับแต่มันจะสั้นกว่าแล้วก็สัมผัสทัชเนี่ยถือว่าสะดวกมากส่วนเรื่องเสียงถือว่าเคลียร์ดีนะครับมิติกว้างใช้ได้แต่เสียงเบสเนี่ยก็ถือว่าไม่มากเนื่องจากว่าเป็นหูฟังเอียบัดไม่ได้ยินเอียไม่ตุบอยู่แล้วแต่มีนะกระหึ่มได้นะครับเวลาที่คุณดูหนังหรือเวลาที่คุณฟังเพลงประเภทกระหึ่มเนี่ยก็ได้ถือว่าเพียงพอนะครับใช้ได้เลยผมทดสอบเรื่อยๆตามเพลย์ลิสต์ที่ผมมีนะครับผมทดสอบ Barbershop ก็ถือว่าเขาเน้นเสียงพูดนะครับเวลาที่เราฟังเสียงของบาร์เบอร์เขาคุยก็ถือว่าชัดเจนดีเสียงกลางมานะครับฉะนั้นคุณจะได้ยินเสียงคนพูดชัดแจ๋วพวกเกี่ยวกับบาลีพวกภาษาเนี่ยถือว่าเยี่ยม
เสียงอื่นๆมิติได้รอบข้างได้นะครับทิศทางได้ถือว่าทำได้ครบนะครับส่วนเสียงตรงเนี้ยเสียงเบสมันจะหายเสียงมันจะออกเป็นเบสระดับกลางๆนะครับไม่ได้ตึบนะก็ถือว่าเป็นธรรมดาของหูฟังทั่วๆไปแบบเอียบัดนะครับส่วนเรื่องเสียงกระหึ่มเนี่ยผมดูหนังทดสอบดูหนังถือว่าโอเคดีแต่เสียงกระหึ่มมันจะลดลงมากเมื่อเทียบกับหูฟังอินเอียร์นะครับแต่ว่ามีกระหึ่มให้ได้อรรถรสในระดับกลางๆนะครับส่วนตรงนี้เสียงของแอมเบียนรอบข้างเวลาเดินน้ำเวลาเหยียบน้ำก็ถือว่าจำได้นะถือว่ามิติได้อรรถรสไม่ได้เสียอรรถรสเลยนะครับการดูหนังการฟังเพลงถือว่าครบนะกับหูฟังฟิลิปตัวนี้นะครับถือว่าจิ๋วราคาไม่แพงด้วย350 บาทนะครับส่วนเรื่องของการฟังเพลงผมก็ทดสอบกับเพลงหลายๆแนวแล้วแหละนะครับแนวที่ผมทดสอบที่รู้สึกว่าเป็นจุดเด่นเลยก็คือเสียงกลางเป็นหลักเสียงออกนุ่มๆเพราะแนวลืมไปของปู่จานเนี่ยถือว่าโอเคเสียงกลางๆแบบเนี้ยเพราะดีนะครับแล้วก็แนวโฮเทลแคลิฟอร์เนียที่เป็นไลฟ์สดที่ผมชอบทดสอบก็ถือว่าทำได้ดีนะครับเสียงใสปิ้งเสียง HD นะเท่าที่ผมสัมผัสได้ในระดับ HD แต่เสียงกระหึ่มตึมเนี่ยเสียงกระแทกหูมันจะลดมันจะน้อยเนื่องจากว่าเป็นหูฟังเอียบัดแบบนี้แต่เสียงกระหึ่มเบสกลางถือว่าใช้ได้นะกลึมตึงขึ้นมาได้เลยนะครับถือว่าโอเคไม่เลวกับหูฟังตัวนี้นะเน้นไปในสไตล์ฟังเพลงกลางๆนุ่มๆเพราะสบายๆเบาๆนะตัวนี้ถือว่าโดยรวมแล้วเทียบกับราคาแล้วคุ้มถูกใจนะครับถึงแม้ว่าบางทีเวลาดูหนังกระหึ่มอยากได้เบสกระแทกหูเวลาฟังเพลงแดนซ์เนี่ยมันจะไม่ได้แต่ก็ไม่เป็นไรอันนี้เป็นข้อยกเว้นสำหรับหูฟังประเภทนี้นะครับก็ถือว่าโอเคอีกจุดเด่นจุดหนึ่งที่ผมรู้สึกชอบก็คือเขาเหมาะกับการฟังคลิป YouTube ฟังพอดแคสต์ครับเสียงคนชัดมากแล้วก็มันใสกังวานนะครับเสียงชัดเบาสบายเสียงค่อนข้างดูเสียงกลางเยอะไม่ต้องอุดอู้แล้วไม่มีว้องแว้งด้วยนะรู้สึกว่าค่อนข้างใสเคลียร์กับเสียงคนพูดนะอย่างที่เขาเขียนการันตีไว้เลยผมก็เลยอยากแนะนำถ้าเกิดว่าคุณเน้นไปในทางฟังเป็นหลักนะครับไม่ว่าจะเป็นฟังข่าวฟังพอดแคสต์เน้นฟังเนี่ยถือว่าโอเคเลยตัวนี้ถือว่าเหมาะนะครับผมลองใช้ทดสอบเล่นเกมฟรีไฟร์ครับเขาก็เปิดเกมโหมดอัตโนมัติโดย iPhone นะครับหลังจากนั้นสิ่งที่สัมผัสได้ก็คือเรื่องทิศทางชัดมากนะครับเป็นหูฟังที่ใสเคลียร์ดีแล้วก็เวลาที่เราเล่นเกมเนี่ยเสียงมันจะค่อนข้างคมกริบเลยแล้วก็กระแทกหูเราเป็นเสียงกลางหนักๆนะครับไม่ได้หลบเลยนะถือว่าเยี่ยมนะครับทำให้เราควบคุมเกมได้ง่ายเนี่ยหมุนเร็วเลยพอมีการยิงจากด้านหลังแวบมาเราสัมผัสได้แล้วก็หมุนตามได้เลยครับรู้สึกว่าค่อนข้างชัดเคลียร์ดีแล้วก็ตอนเล่นเกมเนี่ยเสียงจากภายนอกจะไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่เนื่องจากว่าหูฟังมันแนบสนิทดีนะครับสังเกตดูผมควบคุมด้วยความแม่นยำเลยนะครับเรื่องที่ทางถือว่าชัดเป๊ะเรื่องเสียงแอมเบียนอะไรพวกเนี้ยชัดเจนนะครับถือว่าเป็นอีกหูฟังตัวหนึ่งเลยที่เหมาะกับการเล่นเกมนะครับไม่จำเป็นต้องอินเอียร์นะแบบเอียร์บัดแบบนี้ก็สามารถตัดเสียงภายนอกได้เราก็จะได้ยินเสียงภายนอกลดลงนะครับเขาเข้ากับหูพอดีเป๊ะเลยเกมนี้ก็เล่นโดยการระวังเลือดหมดเท่านั้นเองครับเราเล่นไปเรื่อยๆอัปเกรดอาวุธอาร์เมอร์อัปเกรดปืนไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็อัปเกรดพวกสิ่งต่างๆที่เราวิ่งผ่านแล้วก็วิ่งเก็บไปเรื่อยๆนะครับอย่างที่ผมเล่นถ้าหูฟังดีเนี่ยคุณสามารถกำหนดทิศทางได้ง่ายๆเล่นไปเรื่อยๆเล่นไปเล่นมาประมาณสัก10 กว่านาทีก็ถือว่าอยู่เป็นคนสุดท้ายเช่นเดิมนะครับสามารถที่จะควบคุมเกมได้อย่างแม่นยำสำหรับหูฟังฟิลิปรุ่นนี้นะครับโดยรวมถือว่าดีนะเท่าที่ผมประเมินผมรู้สึกว่าค่อนข้างโอเคทำให้เล่นเกมสนุกนะครับสำหรับหูฟังตัวนี้ก็ถือว่าได้ครบทั้งเล่นเกมดูหนังฟังเพลงโดยรวมแล้วเท่าที่ผมทดสอบมานะครับทั้งดูหนังดู YouTube ฟังข่าวฟังพอดแคสต์แล้วก็ฟังเพลงนะครับรวมทั้งเล่นเกมด้วยนะถือว่าทำออกมาได้ดีเลยโดยเฉพาะเล่นเกมทำได้ดีมากเสียงฝีเท้าซ้ายขวาหน้าหลังเนี่ยชัดเจนถ้าอยู่ในบ้านเดียวกันหรือว่าเดินรอบบ้านมาแล้วเจอว่าอยู่ในบ้านมีคนเนี่ยนะครับถือว่าเราจะได้ยินเสียงฝีเท้าแล้วก็เสียงอื่นๆเสียงลมเสียงแอมเบียนเนี่ยทำออกมาได้ดีนะครับตัวนี้นะเสียงเคลียร์นะครับโดยเฉพาะเสียงกลางเขาเด่นมากๆนะครับใส่สบายน้ำหนักเบาสำหรับคนที่ชอบฟังเสียงโปร่งเสียงสบายเวทีกว้างๆเสียงสบายหูเสียงเบาๆเบสมี
ราคาไม่แพงด้วยราคาอยู่ที่350 บาทอันนี้ถ้าเกิดลดแล้วอาจจะมีลดไปต่ำกว่านี้อีกนะฟิลิปทำออกมาได้ถูกมากนะครับยืนยันว่าใช้งานได้ดีจริงนะครับตัวนี้